นี้เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับ Buy and Sell Application ซึ่งเป็นน้องใหม่แห่งวงการตลาดซื้อขายออนไลน์นะคะที่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมาเพื่อสร้างชุมชนแห่งความไว้ใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ค้ารายย่อยไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่โดยมีฟีเจอร์ที่ตอบสนองต่อการจัดการสินค้านะคะการชำระเงินและการจัดส่งอย่างครบวงจรมีความปลอดภัยตั้งแต่ระบบโปรไฟล์ยืนยันตัวตนนะคะระบบรีวิวระบบจ่ายเงินปลอดภัยแบบESCOนะคะและระบบสนับสนุนผู้ใช้งานที่ตอบโจทย์คนไทยโดยเฉพาะโดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาโดยมีมิสเตอร์โฮยุนคิมนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Buy and Sell จำกัดให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะพร้อมเปิดเผยถึงที่มาที่ไปและรายละเอียดของการใช้งานนะคะ Buy and Sell Application ให้ได้ทราบกันภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ우리가 팬데믹을 지나오게 되었습니다. 근데 팬데믹을 지나오게 되었는데 태국이 원래 코비드 19 시대 지나오면서 이 태국이 원래는 관광 사업으로 모든 매출이 많이 일어났었습니다. 근데 이 코로나 시대가 되니까 관광 사업이 쇠퇴해지고 우리가 조금 더 안정적이라고 생각했던 사업들이 이제 유동성을 가지게 됐습니다. 그래가지고 제가 생각한 거는 자, 태국에 과연 맞는 사업이 뭐가 있을까? 첫 번째 우리 주위를 둘러보면 쓸모없이 버려지는 물건들이 너무 많습니다. 그리고 세계적인 것도 있지만 이 동남아시아 지역에서 이 환경 오염이 좀 심하게 된 데도 태국입니다. 그러다 보니까 쓸모없는 물건을 버리지 않고 재활용해서 사용할 수는 없을까. 근데 또 내가 필요 없는 물건들이 또 누군가에는 필요할 수가 있기 때문에 그걸 어떻게 서로 잘 교환할 수 있게 만드는 사람 대 사람으로서 뭔가를 할 수 있는 게 없을까 해서 만들게 되었습니다. ก็ขอตอบเป็นข้อๆนะคะข้อแรกก็คือตั้งแต่อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยรายได้ของประเทศไทยก็สูญเสียอย่างมากเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เลยหาวิธีว่าเราจะทำยังไงดีที่จะเพิ่มรายได้เราอาจจะหาเขาเรียกธุรกิจที่อาจจะเหมาะสมกับประเทศไทยไหมให้มันสามารถเพิ่มรายได้ได้เราก็เลยมองหามาเรื่อยๆค่ะจนเราก็มาเจอว่าเนี่ยคนมากมายเลยที่เหมือนไม่ใช้ของแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงทิ้งไว้เฉยๆหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องของมลภาวะเรื่องของขยะที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็เลยหาวิธีว่าเราทำยังไงให้มันสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดคนที่ไม่อยากจะใช้สิ่งของแล้วจะทำยังไงให้มันสามารถเอามากลับมา reuse กลับมาใช้ได้อีก첫 번째는 바이앤셀이라는 앱 자체가 위치 사업자를 기반으로 한다는 겁니다. ก็ข้อแรกนะคะก็อย่างแรกนะคะ Buy and Sell เนี่ยเราจะสามารถรู้ถึงตำแหน่งของผู้ที่จะมาทำการค้าขายในแอปเราได้ใช่ไหมคะ 그래서 우리가 주위에 보면 뭐 마켓플레이스라든지 가이드라든지 이런 중고 거래를 하기 위해서 페이스북에도 작은 블로그들이 있습니다. 그런데 여기서는 누가 어떤 걸 파는지 그리고 사는 사람이 누군지 정확하게 신분이 인정이 안 되다 보니까 사기 사건이나 아니면 분쟁이 생기는 경우가 너무 많습니다. 그러다 보니까 저희들은 이 위치 사업자를 기반으로 해서 개인의 인증 단계를 거치고 있습니다. 그리고 거래를 할 때 단계적으로 할 수 있도록 만들어 놓아서 그래서 신뢰를 기반으로 해가지고 분쟁이 없고 사기를 막을 수 있게 된 것입니다. ก็อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายๆ market place เลยที่เราสามารถขายสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ได้อย่างเช่นที่รู้กันคือ Facebook ใช่ไหมคะเราสามารถแชทได้ลงของที่ไม่ใช้ในการขายได้แต่ว่าใน Facebook เนี่ยเราไม่มีการยืนยันตัวตนแล้วก็ไม่มีการบอกว่าเราจะคนคนนั้นเป็นใครหรือว่าเราจะขายยังไงคนคนนั้นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการหลอกลวงการแบบซื้อของแล้วไม่ได้ของจริงหรือว่ามีการหลอกลวงให้โอนเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่เราก็เลยเหมือนกับเราทำในแอปของเราค่ะก็คือทำฐานของข้อมูลลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนให้สามารถยืนยันได้ว่าลูกค้าคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย그리고 두 번째는 토큰 시스템입니다. 저희들은 블록체인 기반으로 된 토큰을 이제 출시할 예정입니다. 이게
유틸리티 토큰이라고 해가지고 NFT 방식으로 해서 토큰에 모든 암호화 일련 번호가 있기 때문에 이 어떻게 이 토큰이 상등위로 가짜로 만들 수 있는지 없을지 그게 전혀 이루어지지 않습니다. 그리고 처음에 1억 개의 토큰을 우리가 출시를 하는데 그 중에서 40%인 4천만 개를 우리 사용하는 유저에게 나눠줌으로 해가지고 좀 더 차별화되고 그리고 또 개인이 물건만 파는 게 중요한 게 아니고 그 앱을 사용하면서 자산 가치를 늘릴 수도 있는 상황이 다른 것과 차별화되는 겁니다. 그래서 어떤 사람에게 무엇을 파느냐가 중요한 게 아니고 누구와 거래를 하는지가 제일 중요하게 생각하는 겁니다. ก็อย่างที่รู้กันใช่ไหมคะว่าแอปพลิเคชัน Buy and Sell เนี่ยไม่ได้เป็นแอปที่ใช้สำหรับในการซื้อขายของเท่านั้นแต่ว่าเรายังมีในเรื่องของโทเค็นหรือว่าในส่วนของบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะในการซื้อขายแล้วก็เราสามารถที่จะนำตัวบล็อกเชนเนี้ยมาสร้างกำไรเพิ่มเติมได้ด้วยใช่มันก็เลยทำให้ตรงนี้ค่ะเป็นจุดเด่นของแอปเราด้วยค่ะก็คือเรามีทั้งหมดมีบล็อกเชนทั้งหมด100ล้านโทเค็นเลยนะคะตอนนี้แต่ว่าเหมือนเราจะนำ40ล้านโทเค็นเนี่ยมาแจกฟรีผ่านเขาเรียกมาแจกฟรีผ่านกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายในแอป 예, 첫 번째로는 중고 거래를 해서 수익을 얻는 거다는 것보다는 저희 앱 내에 숍앤숍이라는 게 생깁니다. 그래서 지금 현재 태국에 개인 사업자들도 참 많겠지만 앞으로는 아마 인터넷 쇼핑몰이 많이 생성될 겁니다. 근데 첫 번째로 인터넷 쇼핑몰이 생기기 위해서는 웹사이트를 먼저 만들어야 되고 쇼핑몰을 구축해야 되고 사업 등록을 해야 되고 그리고 그 물건에 대한 배송을 처리해야 되고 굉장히 까다롭고 시간도 많이 걸리고 돈도 많이 듭니다. 그래서 쉽사리 누구나 창업을 할 수가 없습니다. 근데 저희 앱 내에서는 누구나 손쉽게 이 원스톱으로 이 숍앤숍을 통해 가지고 물건을 사고 팔 수 있을 정도의 온라인 마케팅을 개설할 수가 있습니다. 그리고 두 번째는 예. ค่ะก็คือสิ่งที่ประโยชน์ที่ผู้ที่ใช้แอปBuy and Sell จะได้รับเลยค่ะก็คืออันดับแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ Shop and Shop ค่ะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะตัว Shop and Shop อะค่ะปกติเวลาที่คนจะทำการออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีขั้นตอนหลายๆอย่างใช่ไหมคะอย่างเช่นว่าลงจดทะเบียนบริษัทก็ตามหรือมีการทำแอปทำเว็บไซต์ขึ้นมาก็ตามซึ่งในขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับผู้ใช้ค่ะโดยการที่ผู้ที่ต้องการจะขายออนไลน์เนี่ยสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็มาทำการทำธุรกิจในแอปของแอปพลิเคชันของเราได้เลยซึ่งมันก็จะมีการประหยัดทั้งค่าเงินเสียเวลาทั้งค่าในการที่จะต้องไปจดทะเบียนไปทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทต่างๆมากมายใช่ค่ะเรามองว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งค่ะ 예, 두 번째는 회원들에 대해 등급을 부여해서 그 회원들이 프로모션이나 할인 혜택을 받을 수 있도록 하는 것입니다. แล้วก็จะมีในเรื่องของเลเวลของผู้ที่ใช้งานค่ะอย่างเช่นคนที่ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้เลเวลตามขั้นตอนของเราค่ะซึ่งคนที่ได้เลเวลต่างๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่างๆมากมายค่ะ 예, 그리고 세 번째는 저희들이 새롭게 시작하는 바이앤셀이 추진하는 모든 사업에 대한 베네핏을 제공할 것입니다. 그래서 저희 회원으로 계신 분들은 등급별로 해서 저희가 새롭게 사업을 시작하거나 새롭게 추진하는 개발된 프로그램들이 나올 때마다 특별 프로모션을 제공하고 그리고 할인 행사를 대폭적으로 제공해서 저희들 회원들이 충분히 뭔가 이 혜택을 누릴 수 있도록 하는 게 첫 번째입니다. ก็เวลาที่สมมติว่าทางบริษัทเรานะคะมีธุรกิจใหม่ๆหรือมีเขาเรียกอะไรโครงการใหม่ๆขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเราก็จะมีแจ้งล่วงหน้าให้กับทางผู้ที่ใช้งานค่ะเพื่อที่จะได้รับส่วนประโยชน์ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ได้รับส่วนลดต่างๆจากสิ่งที่เรากำลังทำขึ้นมาค่ะ 그래서 저희 앱은 저희 회원들 가입자분들에게 단순히 무언가를 거래하기 위해서 오시는 게 아니고 머물면 이익이 생기고 뭔가 같이 할 수 있는 회사와 같이 할 수 있는 앱을 만드는 것입니다. ค่ะก็
อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ขั้นต้นนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยไม่ได้สร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้หาผลประโยชน์อย่างเดียวแต่เราเนี่ยยังอยากทำให้ผู้ที่มาใช้งานกับแอปของเราเนี่ยเติบโตได้รับผลประโยชน์ต่างๆมากมายจากแอปของเราไปด้วยกันค่ะที่ซีมินจี 바이엔셀은 지금 현재 애플 스토어와 구글 플레이 스토어에서 다운로드 받으실 수 있고 저희들은 페이스북이나 인스타그램 그리고 유튜브에도 저희에 대해서 홍보를 하고 있습니다. 그래서 거기서도 확인하실 수가 있습니다. ก็ตอนนี้แอปพลิเคชัน Buy and Sell ของเรานะคะสามารถดาวน์โหลดได้จากทั้ง App Store แล้วก็ทางAndroid เลยค่ะ Google Play ใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนี้ตอนนี้ค่ะเรายังทำการตลาดในการ Advertise นะคะจาก Instagram จาก Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะก็คือสามารถได้รับไปสามารถค้นหาข้อมูลได้จากทางช่องทางต่างๆได้เลยค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Buy and Sell ได้แล้ววันนี้ทั้งบนระบบของ iOS แล้วก็ Android นะคะรับรองว่าใช้ง่ายปลอดภัยแน่นอนค่ะ